สวัสดีครับชาวเทคอดอปทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงจะมาคุยหัวข้อหนึ่งให้ฟังนั่นก็คือหัวข้อที่ปรากฏตรงนี้แหละนะครับสิ่งที่ชอบพลาดเมื่อพูดถึงการทำ redundant network นะครับหรือ network for high availability ภาษาที่เราคุ้นเคยกันก็คือ HA ทำ HA ทำ redundant นะครับของ network นั่นเองทำไมต้องเอามาพูดล่ะก็เพราะว่ามันน่าสนใจไงนะครับและเจอหลายเคสนะครับที่เราไปจัดการเน็ตเวิร์กหรือไปทำเน็ตเวิร์กให้นะครับเราก็มีคำถามมี question เหมือนกันเฮ้ยมีการทำ redundant ไม่ใช่เหรอนะครับนั่นแหละเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปนี้นะมาคุยกันในคลิปนี้นะครับยังไม่เผยไตหรือข้อมูลตรงนั้นตรงนี้ละเอียดนักนะให้เพื่อนๆดูในคลิปแล้วกันนะครับนะจะได้มีเวลาได้เรียนรู้จักกับผมด้วยนะโอเคไหมครับเดี๋ยวเราคุยกันในคลิปเนาะถ้าพร้อมแล้วก็ลุยลืมโฆษณานิดหนึ่งครับลืมโฆษณาขอทำมาหากินสักนิดหนึ่งนะฮะก็ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูช่อง Tech Adopt เป็นครั้งแรกนะครับฝากพวกเรากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยอันนี้พอดีเป็น Channel Tech Adopt นะขอ Switch Channel นิดหนึ่งเป็น Channel อะไรดีเนี่ยนะครับนี่ฮะกด subscribe นะกด subscribe ช่อง Tech Adopt ให้หน่อยครับและอีกอันนึงที่น่าสนใจเลยไม่อยากให้พลาดก็คือการจอยเป็น membership ของช่อง Tech Adopt เรานั่นเองนะครับจอยแล้วก็เพื่อนๆที่จอยแล้วนะครับเป็นผู้สนับสนุนมีอุดมการณ์ร่วมกันเนี่ยจอยแล้วจ่ายตังค์แล้วให้ช่องแล้วเนี่ยทำงานด้วยนะครับหัวข้อที่คุณอยากจะฟังอยากจะให้พูดนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์เนี่ยผมก็ต้องรบกวนให้พวกเราทั้งหลายนะครับที่เข้ามาเป็นสมาชิก Tech Adopt แล้วเนี่ยนะครับเป็น Membership สินะตรงนี้เนี่ยรบกวนพวกเราหน่อยนะครับเข้ามาเสนอความคิดเห็นกันหรือเข้ามาคอยบอกว่าหัวข้อนี้คุยได้ไหมครับอะไรต่างๆแลกเปลี่ยนกันนะครับได้ไหมครับอันนี้เป็นการขอบคุณล่วงหน้านะครับที่ทุกท่านใจดีร่วมอุดมการณ์นะครับหัวข้อบางหัวข้อที่เมมเบอร์ในช่องนะครับได้คอมเมนต์มาเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าผมเองรีบทำคลิปให้เลยนะครับโดยเฉพาะอันไหนที่เป็นประสบการณ์จริงจากสายงานอยู่แล้วนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าแน่นอนว่าอาจจะไม่สามารถที่จะไปทับเบิลชูตติ้งให้ได้นะเป้าหมายของเราคือให้พวกเรานี่แหละเป็นคนที่สอบถามด้วยความรู้และเอาความรู้นั้นไปพัฒนาตัวเองโดยการฝึก troubleshooting โอเคไหมนั่นแหละนะครับโอเคนี่อันนึงฮะที่อยากจะโฆษณาอีกแหละเนี่ยคอร์สนี้นะครับนี่นะฮะคอร์สนี้พวกเราคอร์ส Windows Server 2022 เปลี่ยนจากไม่มีพื้นฐานสู่การเรียนรู้ให้ใช้งานจริงๆนะครับจากไม่ต้องเทพก็ได้จากไม่ต้องเทพก็ได้แล้วคุณก็สามารถที่จะกลายเป็นเทพ Windows Server ได้นะครับแน่นอนนะซึ่งก็จากการที่ผมเองมีประสบการณ์นะครับคิดว่าสามารถถ่ายทอดพวกเราได้ตอนนี้เป็นช่วงสำรวจความคิดเห็นเพื่อที่จะให้พวกเราพรีออเดอร์กันอยู่พวกเราพรีออเดอร์แบบไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับแค่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะว่าสนใจเนี่ยครับเนี่ยเหมือนกับเขาคอมเมนต์มาเนี่ยสนใจนะครับผมจะรอให้สนใจสัก20คนนะครับผมก็จะเริ่มเปิดคอร์สให้พวกเราสามารถที่จะเข้ามาจับจองจ่ายตังค์แล้วก็เรียนเพื่อที่จะเพิ่มสกิลให้ตัวเองนะครับรับรองว่าเรียนนะครับคอร์สนี้เนี่ยนะไม่ได้แพงอะไรคอร์สนี้ 4,000 นะครับ 4,000 บาทนะครับกับการที่จะเรียนแล้วนะเอาความรู้ไปใช้ในการทำงานแล้วคุณก็จะสามารถที่จะนะครับนี่ฮะคอร์ส 4,000 ถูกมากถ้าเทียบกับประสบการณ์ที่จะได้จากคลิปนี้โอเคไหมครับอันนี้ก็ขออนุญาตนะตัดเข้าโฆษณาแป๊บหนึ่งแล้วก็จะกลับมาสู่เนื้อหาที่เราจะคุยกันในคลิปนี้นั่นก็คืออะไรวะนะครับหรืออีกอย่างวะเกี่ยวกับเนี่ย Network Redundant โอเคไหมโอเคครับอยากให้คุยตั้งนานแล้วครับได้เลยครับผมเรามาเล่ากันครับพวกเราเชื่อไหมครับว่าอันนี้เป็นรูปประกอบนะเป็นรูปประกอบ
ผมเองเนี่ยนะครับมีประสบการณ์ในการเสนอระบบเน็ตเวิร์กทั้งไฟวอลทั้งคอเน็ตเวิร์กให้กับลูกค้าจำนวนมากนะครับให้ลูกค้าจำนวนมากเยอะนะครับต้องบอกเลยว่าการทำเน็ตเวิร์กเนี่ยระบบเครือข่ายมันคือเส้นเลือดใหญ่ใช่ไหมคอเน็ตเวิร์กมันก็เหมือนกับหัวใจใช่ไหมสูบฉีดหัวใจคอเน็ตเวิร์กคือนะครับเหมือนกับหัวใจเราเลยนะครับที่จะปั๊มเน็ตเวิร์กปั๊ม Data ปั๊ม Information เนี่ยไปสู่นะครับเส้นเลือดสายหลักสายรองสายอะไรกันไปเรื่อยๆนั่นแหละนะแต่หัวใจเรามันไม่มี redundant หัวใจเรามันมีแค่4ห้องใช่ไหมครับแต่เน็ตเวิร์กเนี่ยหลายๆองค์กรจะเริ่มให้ความสำคัญกับการทำ redundant network redundant power supply ก็มี redundant network switch ก็มี redundant core network switch ซึ่งเป็นเมนหลักขององค์กรก็ต้องมี redundant ถูกไหมครับ firewall ก็มี redundant เผลอๆ internet service provider เจ้าเดียวกันคุณก็ต้องให้มี redundant ไม่ได้มี redundant อะไรหรอกนะครับเรื่อง routing ของ fiber optic ที่จะวิ่งเข้ามาออฟฟิศคุณอาจจะมาทางซ้ายอาจจะมาทางขวาป้องกันปัญหาคือโหนดล่ม routing นะครับมี2เส้นก็จริงอยู่รูทเดียวกันเจอนะครับรถ10 ล้อสอยเขาให้ลิงก์ดาวอันนี้มันเกิดขึ้นนะเกิดขึ้นจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย business เองเนี่ยต้องบอกว่าออกแบบห้อง data center ออกแบบเซิร์ฟเวอร์ออกแบบอะไรต่างๆให้ล่มโคตรยากนะครับแต่มาตายด้วยนะการออกแบบของเน็ตเวิร์กนะครับหรือการออกแบบเรื่อง redundant ที่มันมักจะพลาดไอ้เรื่องที่บอกว่าพลาดเนี่ยคือเรื่องการดีไซน์นะครับเรื่องการดีไซน์หลายๆองค์กรเนี่ยมีโจทย์แบบที่ผมบอกเลยครับเวลาเข้ามาตรวจคุณมี HA ของ Core Switch หรือยังคุณมี HA ของ Firewall หรือยัง Firewall คุณมีร้านยี่ห้อหรือยังเนี่ยจะมีคำถามพวกนี้จะมี X ยี่ห้อหรือยังยี่ห้อเดียวกันไหมอะไรพวกนี้นะครับถ้ายี่ห้อเดียวกันก็ไม่ผ่านออดิตอีก Security มันต้องมีหลายชั้นที่ว่าก็ควรจะไม่เป็นยี่ห้อเดียวกันถูกไหมครับนั่นแหละองค์กรต่างๆก็จะมีแบบนี้นะครับแต่ในคลิปนี้เราคุยกันเรื่อง redundant network หรือ HA high availability อะไรก็ว่านไปนี่นะครับสิ่งหนึ่งที่พลาดคือยกตัวอย่างรูปนี้เลยรูปนี้นะครับเป็นรูปที่ผมติ้งต่างขึ้นเพื่อให้เห็นภาพแล้วก็อธิบายประกอบได้ง่ายขึ้นยกตัวอย่างอย่างเช่นระดับนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอปากกาวิเศษนะปากกาวิเศษมันอยู่ตรงไหนเอ่ย pointer ใช่ไหมนี่เพนเรามาดูเลเยอร์นี้ครับคอเลเยอร์คอสวิตช์ครับคอสวิตช์ก็จะถูกออกแบบให้เป็น HA พูดง่ายคือมี2ตัวนะครับมี2ตัวนะครับทำงานแบบนะครับตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งอะไรก็ทำงานยังระบบยังไม่มีปัญหานะครับเนี่ยคุณจะเรียกมันว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณจะบันเดิลมันจากฮาร์ดแวร์2ตัวสมัยนี้อาจจะไม่ได้เรียก HA อะไรต่างๆนะครับอาจจะมีคำวิสมาหลากว่านี้นะอาจจะมีคำว่ามันรวมเป็นผืนเดียวกันเป็นสเปซเดียวกันฮาร์ดแวร์มันถูกควบคุมโดยซอฟต์แวร์นะครับสวิตช์2ตัวทำหน้าที่แยกฟิสิกอลกันแต่ในเชิงการบริหารจัดการมันเหมือนสวิตช์ตัวเดียวกันมีซอฟต์แวร์อยู่นะครับแบรนด์ดังเกือบทุกแบรนด์ทำแบบนี้หมดแล้วนะคือมีซอฟต์แวร์มี operating system ที่จะมาจัดการเน็ตเวิร์กพวกนี้อันนี้ก็เลยเริ่มไฮเอ็นขึ้นมานิดนึงละเพราะฉะนั้นสวิตช์คอร์สวิตช์มันจะมี3-4-5 ตัวเสมือนคือตัวเดียวเอามามัดรวมกันหรือจะแยกตัวก็แล้วแต่ทำได้หมดเลยพอร์ตแต่ละพอร์ตใส่นโยบายใส่ policy เข้าไปนะครับเป็น network policy เป็น port security นะทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยแต่สิ่งที่ตายที่ผมเจอนะครับคือพวกเราต้องเข้าใจว่าสาเหตุที่ตายเพราะอะไรสาเหตุที่ตายคือนี่แหละฮะเนี่ยมี core switch อยู่อันพวกนี้อาจจะเป็น layer distribute นะตัวนี้เป็น distribute switch นะ
ยังไม่ถึงกับเป็น access switch นะ distributed switch ก็คือสวิตช์ที่มันอยู่ตามถ้าตึกเดียวกันเราจะมีห้อง data center ใช่ไหมฮะห้อง data center ก็จะมีcore switch อยู่ตรงนี้มันก็จะจิ้มไปที่ distributed switch ใช่ไหมนะอันนี้เอาระบบที่ไม่ต้องใหญ่โคตรก็ได้เอาระบบทั่วๆไปไม่ต้องแคมปัสแคปเปิลอะไรหรอกนะครับ distributed switch มันก็คือสวิตช์ที่มันอยู่ตามชั้นต่างๆนะฮะตามจุดชุมสายต่างๆขั้นที่2นะครับหรือบางทีก็มันก็อาจจะมีนะเน็ตเวิร์กที่เป็นไฟเบอร์วิ่งจากห้องคอนะครับวิ่งจากจิ้มคอสวิตช์นะผ่านรูปแบบการเชื่อมต่อไฟเบอร์ออปติกไปอาคาร1เองเนี่ยนะครับก็จะมีหัวไฟเบอร์ออปติกที่สไปซ์ไว้เรียบร้อยรอจิ้มอาคาร1ก็จะมีนะครับ5ชั้น6ชั้นก็ว่านไปที่อาคาร1เองเนี่ยก็จะมีตู้วอลเล็ตแขวนอยู่ในตู้วอลเล็ตก็จะมี distributed switch นะครับ distributed switch เหล่านั้นก็จะจิ้มนะ distributed switch เหล่านั้นก็จะจิ้มไฟเบอร์คอไฟเบอร์ออปติกนั่นแหละนะครับที่สไปซ์เสร็จเรียบร้อยเพื่อเชื่อมต่อมายังห้อง Data Center ถูกไหมนั่นแหละนะภาพที่ผมเจอมากที่สุดนะครับลองไปดูที่องค์กรตัวเองนะว่าเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะคือ distributed switch เนี่ยปกติเวลาเราจิ้มเนี่ยนะครับจิ้มผ่านไฟเบอร์มานะครับมันอาจจะมีไฟเบอร์เทอยู่ตรงนี้นะครับไฟเบอร์เทตรงนี้แล้วอาจจะมีไฟเบอร์เนี่ยมาจิ้มตรงนี้อีกทีนึงนะครับยังไงก็แล้วแต่จุดหนึ่งที่มักจะพลาดคือคุณมีคอสวิตช์แบบ HA แต่เวลาเชื่อมต่อนะมันนั่นได้ไหมเนี่ย cancel ได้ไหมมันไม่ได้ก็ช่างมันนะครับปัญหาคือในเชิงกายภาพการเชื่อมต่อเนี่ยมันเชื่อมต่อผ่านเดียวเนี่ยมันเชื่อมต่อผ่านเดียวอย่างนี้นะครับมันไม่ได้เชื่อมต่อแบบนี้มันไม่เชื่อมต่อแบบนี้ที่พลาดกันเยอะมากๆนะครับที่พลาดกันเยอะมากๆก็คือเรื่องพวกนี้เลยนะครับเดี๋ยวเอาอีเลเซอร์เนี่ยสังเกตนะในรูปนี้คือการที่มันเชื่อมต่อมาอย่างนี้มาคอสวิตช์เนี่ยมัน HA ก็จริงแต่การเชื่อมต่อแบบนี้ถ้าคอสวิตช์ตัวนี้ตายระบบสวิตช์ยัง alive อยู่ไหมยัง alive อยู่ยัง HA อยู่แต่ในเชิงการเชื่อมต่อกายภาพมันตายไหมตายหลายๆองค์กรเป็นแบบนี้เลยนะอย่างนี้เลยนะดีหน่อยนี่เลเยอร์ของ HA switch นะครับ HA switch นะหรือถ้าไม่ใช่รูปนี้นะอันนี้ผมค่าทิ้งนะเดี๋ยวผมกลับไปแก้สไลด์นิดนึงนะเพื่อนๆเอาแบบสดๆนะครับเอานี้ลบทิ้งจึ๊บมันจะหายไปเดี๋ยวอธิบายใหม่หลายคนอาจจะงงนะครับอันนี้สังเกตไหมวิ่งมาคอสวิตช์นะครับผมอาจจะไม่ได้ทำไดอะแกรมแบบล้ำลึกกว่านี้นะล้ำลึกกว่านี้มันก็ทำได้มันอาจจะผ่านไฟเบอร์สไปซ์อะไรต่างๆนะแต่การเชื่อมต่อคือลักษณะอย่างนี้ว่าสวิตช์ที่เป็น distributed switch ตรงนี้ D สวิตช์ตรงนี้นะตัว D นะไม่ใช่ตัว P นะ D ตรงเนี้ย D ตรงเนี้ยนะมันเชื่อมต่อผ่านเดียวการ configuration จึงนะครับสมมติว่าอันนี้ดีขึ้นมาหน่อยก็คืออันนี้สมมติพอร์ต15มันก็จะมีพอร์ต15อยู่ตรงนี้สมมตินะอันนี้มันไม่ใช่พอร์ต15จริงๆหรอกแต่ว่าสมมติอันนี้คือพอร์ต15มาแบบนี้นะครับอันนี้ HA ก็จริงอันนี้มาจิ้มตรงนี้อันนี้รูที่2อันนี้รูที่2สมมตินะอันนี้เป็นรูที่2นะและอันนี้สวิตช์ตัวนี้มาไขว้กันอย่างนี้มีอย่างนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวนะมีอย่างนี้ด้วยนะครับเนี่ยอันนี้16แล้วกันนะครับอันนี้เนี่ยก็16แล้วกันมีอย่างนี้นี่เคยเห็นเลยแบบนี้นะถ้าไม่เคยเห็นก็หลายองค์กรก็คล้ายๆอย่างนี้สังเกตไหมครับ
โอเคมันจิ้มสวิตช์2ตัวนี้ได้เพราะมันอยู่ในลักษณะของการทำ HA กันอยู่การบริหารการได้นะครับเน็ตเวิร์กวิ่งหากันได้หมดนะสวิตช์2ตัวนี้เสมือนผืนเดียวกันมี routing มีอะไรต่างๆแล้วแต่ว่าออกแบบยังไงนะ routing อยู่บน firewall หรืออะไรพวกนี้นะแล้วแต่เนี่ยปัญหาคือถ้าสมมติสวิตช์ตัวนี้มันตายนะครับ HA ทำงานอยู่แล้วนะครับอันนี้จะใช้งานได้อันนี้จะใช้งานไม่ได้อันนี้จะใช้งานไม่ได้เนี่ยมันจะเกิดแบบเนี้ยขึ้นมาแม้กระทั่งเลเยอร์ไฟวอลบางทีเนี่ยนะมีอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมเส้นทางเดียวนะครับอันนี้ Active อันนี้ถ้าเป็นไฟวอลทำ HA เป็นมีโหมด Active โหมด Standby นะครับบางทีเนี่ยเขาทำกันอย่างนี้นะเอาสวิตช์ตัวที่1นี่แหละจิ้มมาไฟวอลแล้วก็ยังเอาไฟวอลมาทำ HA ด้วยนะครับถามว่าคนที่ทำเนี่ยเขาไม่รู้หรือไม่เข้าใจหรอไม่ใช่นะหลายเคสที่ผมเจอไม่ใช่แต่มันมีเหตุผลด้วยนะแล้ววิธีแก้จะแก้ยังไงใช่ไหมนั่นแหละที่เขาไปแก้ปัญหาให้ก็โดยมากก็เป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับจริงๆคนทำบางทีเคสที่ไม่รู้ก็มีไม่รู้เรื่องเลยก็มีแต่อย่าลืมนะเวลาทำงานด้านเน็ตเวิร์กแล้วมันมีคำว่า HA ที่จะต้องทำเนี่ยบางครั้งเนี่ยจบด้วยการที่มีแค่อุปกรณ์เพราะว่าคนที่รู้เรื่องพวกนี้คือ IT หรือ Network Engineer ถูกไหมแต่คนอื่นไม่รู้เรื่องเลยนะครับหัวหน้าอาจจะไม่รู้เรื่องเท่าคุณนะครับและอาจจะไม่ได้ทำงานแบบเข้มข้นปัญหาก็เกิดขึ้นได้ถ้าเป็นอย่างนี้ไฟวอลตัวนี้ตายทำไงอันนี้ตายอันนี้ก็ตายออกเน็ตไม่ได้ออกไปเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ถูกไหมครับถูกไหมฮะอันนี้เซิร์ฟเวอร์ก็ต้องอยู่หลังไฟวอลนะอันนี้ถ้าถามว่าเซิร์ฟเวอร์ตรงไหนเซิร์ฟเวอร์มันก็คือต่อหลังไฟวอลมามีเซิร์ฟเวอร์สวิตช์ตรงนี้มันจะต่อไงแล้วแต่เนี่ยให้มันดูแบบนะครับมีถึงกันนะเดี๋ยวขอเคลียร์ไอ้นี่ก่อนนะลกมากEraser นะเนี่ยนะเดี๋ยวถ้าต่อ HA นะจริงๆต่อ HA มันก็ต่อแบบอย่างนี้ได้แหละภาพนะมันต่อเสมือนว่าไอ้สวิตช์ตัวนี้มันต่อกับเนี่ย Active Standby เนี่ยมันต่อ Active แล้วมัน Standby นะอันนี้เป็น Server Switch ก็ต้องอยู่หลังไฟวอลหรือเราเรียก DMC Zone อะไรก็ว่าไป DMC แล้วกัน DMZ เนี่ยนะอย่างนี้ถ้าเซิร์ฟเวอร์ต่ออย่างนี้ยังโอเคแต่เน็ตเวิร์กต่อมาแบบนี้มักจะเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้พอเป็น Active นะครับกำลังจะอธิบายว่าไอ้ที่พลาดกันคือ 1. คุณทำ HA ของอุปกรณ์เน็ตเวิร์กไอ้ที่พลาดกันคือเรื่องของมีเดียหรือ Physical Cabling เนี่ย Physical Cabling ไปไม่ถึงอย่างสังเกตไหมเนี่ยอันนี้แทนที่จะต่อมานี่แล้วก็ในขณะเดียวกันมันก็ต้องต่อมานี้ด้วยอันนี้ต่อมาสวิตช์ที่2อันนี้มันก็ต้องต่อสวิตช์ที่1ด้วยอันนี้มันต่อสวิตช์ที่1มันก็ต้องต่อสวิตช์ที่2ไว้ด้วยอันนี้มันต่อไฟวอล1มันก็ต้องต่อไฟวอล2ไว้ด้วยอย่างเงี้ยมันก็ต้องต่อไว้อย่างนี้ส่วนวิธีการ configuration ก็ไปจัดการในเลเยอร์ของ network เอามันไม่ได้มีชนหรือหลูปอะไรหรอกสิ่งที่มักจะพลาดก็คือเนี่ยนะแม้ว่าจะทำ HA ทั้ง Firewall หรือ Core Switch นะหรือจุดสำคัญแต่มักพลาดเรื่องการต่อนะมักพลาดเรื่องการต่อระดับ Physical ต่อสายระดับ Physical นะครับมักจะเป็นอย่างนั้นแล้ววิธีแก้ที่เขาทำกันก็คือสมมติ Layer Firewall อันนี้มันคือ Active ใช่ไหม Firewall มัน Active อันนี้มัน Standby ใช่ไหมถ้าเกิด Firewall ตัวนี้เจ๊งกระมงจริงๆอ่ะสิ่งที่เขาทำก็คือโยกสายนี้นะโยกสายนี้มาจิ้มตรงนี้
เอ้ยมีนะเว้ยมีนะมีคนทำอย่างนี้ เหตุผลคือมันเนื่องจากการเปลี่ยนค่า configuration ไอ้พวกนี้ให้มีการจิ้มแบบ full path redundant เนี่ยมันไปเปลี่ยนเน็ตเวิร์กเขาเยอะมันไปเปลี่ยน configuration แล้วมันกระทบเยอะนะบอกให้นะจึงมีหลายๆที่มากที่นะหลายๆที่มากที่มันเลยตามเลยอ่ะเลยตามเลยนะเสียบจิ้มมาตรงนี้นะตัวนี้พังปุ๊บดึงสายตัวนี้แหละมาจิ้มไฟวอลตัวข้าง configuration เดียวกันเพราะมัน HA กันมันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่เรื่องนั้นมันไม่มีเส้นเดียวมันไม่ใช่ว่ามีเน็ตเวิร์กเส้นเดียวมันยังไม่มีเน็ตเวิร์กเส้นเดียวไม่ใช่ไม่มีเน็ตเวิร์กเส้นเดียวมันไม่ใช่ว่าคุณมีแค่เน็ตเวิร์กเส้นเดียวคุณมีอาจจะมีเป็น10ถ้าเกิดไฟวอลเสียคุณมี HA มันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ของ HA ของไฟวอลอย่างเต็มประสิทธิภาพและยังเสียเวลายังเสียดาวไทม์ไปเพื่อที่จะไปเปลี่ยนสายนะครับเปลี่ยนสายนี่พลาดกันเยอะไอ้เรื่องตรงนี้นะครับเรื่องแบบนี้นะอันนี้ก็เหมือนกันไฟล์ว่าจะเป็น active แต่คอนเซปต์เดิมเลยก็คือเรื่องสายไม่ได้เตรียมเพราะถ้าต้องกลับไปแก้ไข configuration กระทบเยอะก็ไม่อยากทำอันนี้ที่ผมเจอนะอันนี้เขาเรียกว่าพลาดแบบตั้งใจคือรู้อยู่แล้วว่าเอ้ยอันนี้ไม่ถูกต้องไม่ดีแต่ถ้าเปลี่ยนก็ต้องไป handle งานการรื้อ configuration เพียบเลยซึ่งมันไม่ได้สนุกนะฮะไม่ได้สนุกผมจึงบอกเพื่อนๆว่ามันไม่ใช่ว่าที่ผมเอามาพูดอย่างนี้กับการที่ทำแบบนี้มันไม่ดีนะหลายๆองค์กรเกิดสภาวะจำเป็นจำยอมต้องทำอย่างที่ว่าเนี่ยมันก็เลยต้องทำเข้าใจไหมฮะมันเลยต้องทำนะมันเลยต้องทำอันนี้คือแบบตั้งใจรู้เข้าใจแต่เตรียมการไว้ต่อให้ว่าไฟล์วอลตัวที่1พังอย่างน้อยก็ยังมีอีกไฟล์วอลอีกตัวหนึ่งก็โยกมันซะโยกสายซะโยกมีเดียของอุปกรณ์ซะแต่ configuration มันซิงก์กันแล้วไงก็จิ้มให้เหมือนเดิม mapping กับเหมือนเดิมอันนี้ก็ช่วยได้นี่แล้วถ้ามีเวลาค่อยไปสังคายนาเรื่องดีไซน์ configuration ใหม่ซึ่งจากประสบการณ์นะครับถ้ามีเวลาก็จะสังคายนาก็นี่แหละฮะพูดชั่วคราวแต่ว่ารอทำชั่วโคตรอ่ะเพื่อนๆเนี่ยนะอันนี้เล่าให้ฟังโอเคไหมครับเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่พลาดคือการเชื่อมต่อเชิงฟิสิกอลให้มันเป็น full path redundant จริงๆและ config ให้ครบนะครับให้ครบโซลูชันก็คืออย่างนั้นนะครับแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหน้างานจำนวนหลายๆองค์กรเนี่ยนะมันไม่ได้ถูกเตรียมมีเดียคือเนื่องจากว่าเน็ตเวิร์กสมัยก่อนเนี่ยมีแค่มีเน็ตเวิร์ก1ตัวเนี่ยจุดนั้นก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับจุดนั้นก็ถือว่าสุดยอดแล้วกับการที่คุณจะต้องมีการเชื่อมต่อแบบ redundant full path redundant เช่นนี้การนะครับบางจุดมันต้องมีเรื่องของมีเดียที่มันเบิ้ลด้วยมันเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้างานจำนวน 90% นะครับมันไม่ได้ถูกพร้อมที่จะใช้แบบ full path redundant นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆเสียก็แค่ไปเปลี่ยนอุปกรณ์เปลี่ยนสวิตช์หรืออะไรพวกนี้แทนสมมติจุดนี้สวิตช์พังสวิตช์เองเนี่ยบางทีนะครับบางองค์กรคอสวิตช์ก็มีแค่ตัวเดียวนั่นแหละพังก็คือหาอะไรมาทดแทนเกิดดาวน์ไทม์ไหมเกิดแน่นอนโชคดีนะครับก็คือมีสแปร์ไว้รุ่นใกล้เคียงกันหรือรุ่นเดียวกันแต่ถ้าโชคไม่ดีก็คือไม่มีของนะครับแต่ถ้าโชคดีมีพาร์ทเนอร์หาของมาช่วยได้ก็โอเคดีนะครับแต่พอมีประสบการณ์นี้แล้วหลายๆองค์กรก็เริ่มต้องมาคิดอย่างน้อยมีสแปร์จะดีที่สุดถ้าคุณไม่ต้องทำ HA แบบนี้เพราะ HA เองเนี่ยต่อให้ทำในบางจุดนี้นะครับมันมีแค่สายนี้สายเดียวที่จะจิ้มมาสวิตช์ตัวนี้แต่พอมีอีกสวิตช์อีกตัวหนึ่งสายเหมือนมีเดียไฟเบอร์นะคุณสไปค์กี่คอมามันถูกใช้หมดคุณไม่สามารถที่จะเอานะครับ1ชุดที่เราใช้ก็คือ2คอแล้วถูกไหมถ้าเราต้องใช้อีกนะคู่หนึ่งเนี่ยมันต้อง4คอระหว่างจุดนี้4คอนี่ถือว่าในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ได้เดินเผื่อไว้ไม่ได้เผื่อคอของเน็ตเวิร์กขนาดนั้นไม่ได้เผื่อคอของไฟเบอร์ขนาดนั้นเข้าใจใช่ไหมครับมันก็เลยเกิดภาพเหตุการณ์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าหน้างานเนี่ยมันคนทำไม่รู้ไม่เข้าใจไม่ใช่แต่หน้างานมันเกิดขึ้นก่อนแค่มันมีสวิตช์อยู่ตรงนี้1จุดเป็น distributed switch ก็บุญแล้วอย่างนี้ก็มีนะครับเพราะงั้นเพื่อนๆฟังผมแล้วก็ต้องเข้าใจผมว่าผมพูดในบริบทใดนะไม่ใช่ว่ามาโจมตีดีไซน์นี้ทำไมเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเนี่ยที่ผมเอามาให้ดูคือรูปที่มันเกิดขึ้นจริงๆ 70-80 ที่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับเน็ตเวิร์กถูกวางมาก่อนจะให้มาทำเรื่องสายที่มันเป็น full path redundant มันทำไม่ได้ถ้าทำได้มันต้องไปเดินสายเน็ตเวิร์กเพิ่มนะครับภายในอาคารเดียวกันบางทีไม่ได้มีอัพลิงก์2เส้นมานะอัพลิงก์มาเส้นเดียวอย่างนี้คำว่าอัพลิงก์มาเส้นเดียวแล้วถ้าคุณจะเดิน full path redundant จาก distributed switch เนี่ยมายัง core switch เนี่ย2เส้นเนี่ยมันทำได้ไหมล่ะมันทำไม่ได้นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับอย่างไรก็แล้วแต่ที่ผมเอามาให้พวกเราดูกันตรงนี้เนี่ยคุยให้ฟังว่ามันคือสิ่งที่มักพลาดนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลให้พวกเราครับว่าถ้าเราทำเน็ตเวิร์กแล้วเราทำเน็ตเวิร์กใหม่นะครับเราทำเน็ตเวิร์กใหม่นะครับเราต้องการที่จะให้เน็ตเวิร์กมันมีความพร้อมใช้ตลอดเวลาให้มากที่สุดเนี่ยนะครับจุดเชื่อมต่อสำคัญอย่างเช่น architecture หรือดีไซน์ของ switch core switch กับ firewall นะครับคุณก็ควรจะดีไซน์มันให้ครบเป็น full path redundant ไว้ตั้งแต่ตอนแรกที่คุณเริ่มขึ้นระบบใหม่เลยนะครับจุดไหนที่คุณทำ core switch แล้วมันสามารถจิ้มไปเป็น full path redundant ไปยัง distributed switch จุดสำคัญนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องทำทุกส่วนเพราะถ้าทำทุกส่วนได้ก็ยิ่งดีนะทำทุกส่วนได้ก็ยิ่งดีถ้า business ของเรามัน critical อยู่แล้วมันจำเป็นก็ต้องทำไม่งั้นมันเกิดความผิดพลาดขาดมาหรือสวิตช์พังมาเนี่ยระบบของเราก็จะได้ไม่เสียหายมันก็พร้อมที่จะเสิร์ฟธุรกิจนะครับต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ว่าธุรกิจมันไปไกลมัน continuous แล้วคุณก็ไปให้ความสนใจห้อง data center application infrastructure อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือแม้กระทั่งไปอยู่บนคลาวด์แต่มาตกม้าตายตรงเน็ตเวิร์กข้างในองค์กรอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเสียใจนะครับเพราะงั้นผมก็เลยมาให้ข้อมูลความรู้ตรงนี้กับพวกเรานะครับจริงๆเนี่ยเรื่องการดีไซน์พวกนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องซื้ออุปกรณ์เนี่ยสำคัญไหมก็สำคัญแต่ต้องบอกพวกเราก่อนว่าจากประสบการณ์ในฐานะที่เราเป็นซีเนียร์แล้วกันที่ดูพวกเน็ตเวิร์กซิสเต็มต่างๆพวกนี้สิ่งสำคัญคือการออกแบบมันสำคัญที่สุดการออกแบบแน่นอนการออกแบบในระบบที่มันเป็นมิชชั่นคริติคอลมันก็ต้องดีไซน์ให้ระบบมันเหนียวมันตายยากถูกไหมครับเพราะงั้นเราเองก็ต้องดูดีไซน์ตั้งแต่แรกว่าจุดไหนที่มันควรจะ redundant แล้วมันทำถูกต้องครบถ้วนตามการออกแบบหรือยังจุดไหนที่ผ่อนผันได้ก็ว่ากันไปก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใส่เต็มสตรีมทุกจุดก็ได้นะครับอันนี้ผมเอามาจากนะครับพวกเราไปหาเสิร์ชได้นะพวกเราไปหาเสิร์ชกันได้นะครับเว็บของ Cisco ก็มีนะครับเว็บของ Fortinet Thailand ก็มีนะครับ fortinet.com นั่นแหละไม่ใช่ Thailand หรอกนะครับอันนี้เอามาจากพวกนี้ไปหาความรู้ได้เลยแต่สิ่งนึงให้ดูรูปนี้คอสวิตนี่คือคอสวิตเห็นไหมคอสวิตทำ SA กันไหมทำนี่เส้นนี้คอสวิตทำ SA กันสังเกตนะคอสวิตเป็น SA อันนี้พูดถึงดีไซน์นะไส้ในยังไม่สนใจไส้ในไปคอนฟิกเกอร์มันไม่ได้ยากอะไรหรอกนะครับมันในตัวเอนจิเนียร์เขาทำได้แล้วเขาเก่งอยู่แล้ว HA สังเกตไหมฮะเห็น distributed switch ไหมนะครับ distributed switch หมายเลข1เวลามันจิ้มมาที่ไหนฮะ HA ผ่านแรกมา core switch ตัวที่1มา core switch ตัวที่2เนี่ยอันนี้คือสังเกตไหมฮะเนี่ยทุกตัวนะครับเพื่อนๆดูเลยทุกตัว
อยู่ในกรณีเนี่ยนะฮะเดี๋ยวกลับมาที่ pointer ใหม่อีกทีหนึ่งนะโทษทีนะสังเกตนะฮะเนี่ยหนึ่งเป็นคู่เห็นไหมเป็นคู่เห็นไหมฮะพอดีจอผมอยู่ด้านนี้นะไม่ใช่จอไม่ใช่คอเอียงนะพอดีต้องหันมาดูจอนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยเป็นคู่เสมอเนี่ยตัวนี้ชี้มาคอสวิตตัวนี้ชี้มาคอสวิตตัวนี้ชี้มาคอสวิตตัวที่1และชี้มาคอสวิตตัวที่2อันนี้คือ full path redundant หรือ high availability เป็น diagram design ของ network เหมือนกันเลยสังเกตป่ะถ้าเรากลับมาอันนี้ข้างล่างก็เหมือนกันนะมันเป็นภาพสะท้อนมุมกลับมันคือภาพเดียวกันเชื่อมต่อ2จุดนะครับบนล่างนั่นเองนี่ distributed switch เหมือนกันเลยอันนี้1อันนี้2อันนี้1อันนี้2นะครับการเชื่อมก็คือ1และ1ไป2สวิตช์ตัวนี้เชื่อมต่อคอสวิตช์ตัวที่1เชื่อมต่อคอสวิตช์ตัวที่2ทุกอันเป็น full path หมดเลยนะครับ access switch เรามาดูนี่ฮะเห็นไหมเนี่ย data center ถ้า data center มี network นะอันนี้พอดีเขาอาจจะไม่ได้พูดถึงเลเยอร์ที่มันเป็น firewall นะครับพูดถึง data center เวลาจะต่อถ้ามีอุปกรณ์ที่เป็นสวิตช์ด้วยกันก็ต่อแบบ full path เห็นไหมเนี่ยอันนี้มันคือ best practice หรือดีไซน์ที่ถูกต้องนะครับดีไซน์ที่ถูกต้องให้ความรู้พวกเราไว้แบบนี้เมื่อระบบของเราเป็นคนจัดตั้งระบบเครือข่ายเพื่อที่จะรองรับการสื่อสารภายในองค์กรให้มันทำงานได้ตลอดสิ่งหนึ่งที่เราต้องให้ความสำคัญก็คือการดีไซน์แล้วก็รีเช็คกลับขึ้นไปการดีไซน์ไม่ใช่แค่การดีไซน์ในระดับอุปกรณ์ในระดับสวิตช์คอนฟิกเรชันจะต้องดีไซน์ไปถึงมีเดียด้วยมีเดียก็คือสายที่มันมาจิ้มเนี่ยให้มันได้อย่างนี้มันจะต้องแน่นอนว่าเดิมทีเนี่ยคุณใช้ export ในโซลูชันนี้คุณจะต้องเพิ่มเป็น2 export เป็นอย่างน้อยโอเคไหมครับ2 export เป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อที่จะให้การเชื่อมต่อมันสามารถที่จะไปทางไหนก็ได้ถ้าอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งมันเสียชีวิตหรือมันพังนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นความรู้ไว้ให้พวกเราสิ่งที่มักพลาดนะในความเป็นจริงก็คือพลาดแบบตั้งใจก็คือพลาดแบบไปตามน้ำเนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมภายในองค์กรเน็ตเวิร์กเนี่ยมันไม่รองรับมีเดียต่างๆสายต่างๆไม่เพียงพอที่จะเชื่อมต่อแบบ full path redundant เพราะงั้นวิธีการแก้ไขปัญหาในลักษณะนี้คุณจะต้องมาดูจุดสำคัญแล้วปรับเปลี่ยน configuration ใหม่ในจุดที่สำคัญซะคุณอาจจะไม่สามารถทำ full path redundant ของการทำ network ทั้งหมดแต่คุณอาจจะสามารถทำบางส่วนที่มันสำคัญได้นะครับคือคุณแก้ปัญหาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยแทนที่จะเดือดร้อน 100% อาจจะเดือดร้อนแค่ 50% หรือเดือดร้อนน้อยกว่า 50% ก็เป็นไปได้นี่คือความรู้ที่เอามาฝากในคลิปนี้โอเคไหมครับก็อันนี้ก็เป็นภาพอีกภาพหนึ่งนะไฟวอลนะครับเวลา P อันนี้เป็นรูปของไฟวอลอันนี้ไฟวอลทำ HA อันนี้มี switch member 1 member 2 switch มันก็ต่อไฟวอลทั้ง2ตัวแหละรูปนี้มันต่ออย่างนี้เนี่ยมันต่ออย่างนี้นะครับส่วนอุปกรณ์พวกเน็ตเวิร์กวิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็มาจิ้มกับอุปกรณ์อะไรบางอย่างตรงนี้แหละเน็ตเวิร์ก Wi-Fi ตัวนั้นอาจจะมาจิ้มเข้าคอสวิตช์เส้นใดเส้นหนึ่งในนี้นะครับก็ใช้งานนั้นไปคอสวิตช์หรือเน็ตเวิร์กหรือ distributed switch มันเกิดเสียหายตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่มีปัญหาเป็นต้นเนี่ยอันนี้ก็เป็น provider ของใครของมันก็ว่านไปแล้วจิ้มเวลาจิ้มก็เหมือนกันอะไรจิ้มก็นี่คอนเซ็ปต์คือจิ้มอย่างนี้จิ้มอย่างนี้ก็ต้องจิ้มอย่างนี้เพราะงั้นขาเข้าเหมือนกันก็ต้องคุยกับเนี่ย provider ว่าเวลาเอามาเนี่ยเขาเอาเราเตอร์มาตั้งหรือเอาสวิตช์มาอยู่หลังเราเตอร์อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับหรือมันเป็นนะครับเอาเราเตอร์มาอยู่บนFortiGate เลยหรือเราเตอร์อยู่บนไฟวอลเลยไหมหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่ก็จะมีวิธีการทำมันมีดีไซน์ไดอะแกรมซีนาริโออะไรต่างๆอยู่แล้วเพ
เพราะงั้นคนที่เป็น Network Engineer เรื่องพวกนี้เข้าใจอยู่แล้วแต่ที่ผมมาคุยให้ฟังก็เพื่อที่จะสำทับกลับไปทีหนึ่งว่าต้องฉุกคิดนิดนึงว่านะเราเป็นระบบเราเป็นองค์กรที่มันให้ความซีเรียสกับการใช้ระบบ IT เพราะว่าถ้ามันเกิดปัญหาอะไรก็ตามไม่ได้เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์แล้วมันมาเกี่ยวกับเน็ตเวิร์กเราดีไซน์ไว้ไม่ดีเราก็จะทำให้ระบบมันเกิดดาวน์ไทม์ได้โอเคไหมครับคิดว่าพวกเราน่าจะได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยไม่ใช่ไม่มากก็น้อยนั่นแหละนะครับหรือถ้าใครไม่เข้าใจเลยก็ผมว่าต้องกลับไปอ่านนะต้องอัปเดตความรู้ของตัวเองเรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่าแฟนคลับ FC Tech Adopt ทุกคนนะเป็นคนเก่งนะครับพร้อมที่จะเข้ามาแล้วมารับฟังเรียนรู้นะครับนะโอเคไหมสรุปสิ่งที่เรามักพลาดนะครับในเรื่องของการเชื่อมต่อเน็ตเวิร์กก็คือการที่เราเองเนี่ยมีสภาพแวดล้อมที่หน้างานไม่ได้พร้อมนะครับโดยเฉพาะเรื่องระบบสายการเชื่อมต่อต่างๆไม่ได้ถูกเตรียมพร้อมไว้ตั้งแต่แรกโดยเฉพาะองค์กรที่มีอายุการใช้ระบบเครือข่ายมายาวนานอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าอาจจะการทำนั้นอาจจะต้องทำเป็นบางส่วนมันอาจจะไม่เพอร์เฟกต์แต่อย่างน้อยก็ต้องทำต้องกลับไปฉุกคิดต้องกลับไปรื้อดูเน็ตเวิร์กไดอะแกรมของตัวเองนะครับอันนี้คือไม่อันนี้คือตั้งใจเพราะสภาพแวดล้อมไม่นะครับไม่พร้อมอีกอันนึงคือไม่รู้เลยอันนี้ก็ต้องรู้นะก็ต้องรู้นะครับแต่ถ้าท้ายที่สุดแล้วไม่พร้อมที่จะทำตรงนี้สิ่งหนึ่งที่คุณควรจะจัดการและเตรียมตัวเพื่อแก้ไขปัญหาล่วงหน้านั่นก็คือเตรียมสเปร์พาร์ทเอาไว้และเตรียมสเปร์พาร์ทที่มีอย่างเช่นสเปร์พาร์ทของ Core Switch มีก็ขอให้เป็นรุ่นเดียวกันหรือรุ่นที่ใกล้เคียงกันแล้ว configuration ที่คุณสำรองหรือ backup ไว้ใน Switch เราสามารถ backup configuration ไว้ได้ใช่ไหมครับคุณต้องเอารุ่น Switch อีกตัวหนึ่งที่มาเป็นสเปร์เนี่ย backup เสร็จปุ๊บเอามา restore configuration นั้นกลับคืนแต่แน่นอนว่าผมยังแนะนำว่าเป็นรุ่นเดียวกันจะดีที่สุดเพราะว่าถ้ามัน backup จากสวิตช์ตัวที่1แล้วเอามาไว้สวิตช์ตัวที่2ด้วยที่ว่าสายเชื่อมต่อเราไม่พร้อมมันก็เหมือนกับ active standby แล้วก็เอาตัวสวิตช์ตัวที่2มาติดมา restore config เตรียมไว้รอก็แค่โยกสายกลับมาก็ใช้งานได้อย่างนั้นก็โอเคต้องเตรียมให้เหมือนกันเพราะเดี๋ยวมา restore แล้วจำนวนพอร์ตไม่เท่ากันจำนวนอะไรต่างๆไม่เท่ากันก็จะทำให้ lag time เกิดขึ้นในระหว่างที่ switching โอเคไหมครับเราก็พยายามทำให้มันง่ายโดยเอารุ่นเดียวกันแหละส่วน distributed switch ที่มันอยู่กระจายจุดต่างๆสมมติมันมี10ตัว20ตัวสเปร์สัก2ตัวก็พอสเปร์ทั้ง2ตัวก็พอนะครับแต่ configuration ของ10ตัวสวิตช์นั้นคุณก็ดัมออกมาแล้วมาเก็บไว้หรือถ้าจะให้ดียุคนี้สมัยนี้คุณต้องมีซอฟต์แวร์บริหารจัดการสวิตช์ที่จะทำให้ล็อกอินเข้าไปแล้วเห็นสวิตช์ทั่วราชอาณาจักรภายใต้องค์กรของคุณนะครับคุณสามารถตั้ง job backup config switch ได้ด้วยซ้ำนะแล้วในระดับแคมปัสหรือระดับการลงทุน level enterprise มากๆนี่ครับคุณต้องมีตาทิพย์มี tools ในการที่จะเข้าไปครอบ network ของคุณที่เป็นสวิตช์รวมทั้งอื่นๆด้วยนะแล้วท้ายที่สุดสามารถ deploy policy เข้าไปได้สามารถที่จะ manage สวิตช์จากนิ้วก้อยเดียวคีย์พิมพ์คีย์บอร์ดคนเดียวนะครับสามารถสั่ง deploy ได้เลยเปลี่ยนสวิตช์ปุ๊บนะครับสวิตช์ตัวนั้นสวิตช์ตัวใหม่ยังไม่มี configuration เอาไปเสียบไฟขึ้นเสียบสายให้ถูกต้องก็พอ configuration กลับมาเหมือนเดิมเนี่ยคือภาพที่มันเกิดขึ้นซึ่งไอ้ที่ผมพูดนี่มันไม่ได้ใหม่นะมันเกิดขึ้นมาตั้ง5 6 7 ปีแล้วมั้งนะครับแต่ทุกวันนี้ก็ยังนะองค์กรที่มีงบประมาณเยอะๆจะได้ใช้ของแบบนี้องค์กรที่ใช้สวิตช์ทั่วๆไปกึ่ง Enterprise ไม่ Enterprise กึ่งโซโหกึ่ง SMB ก็อาจจะไม่ได้ใช้แต่ก็ช่างมันเถอะมันไม่ได้มันถ้าใหญ่ๆมันจำเป็นแต่ถ้าไม่ได้ใหญ่มากก็ใช้วิธีแบบผมตราบใดก็ตามที่เรา secure shell เข้าไปได้ดัมคอนฟิกกลับมาเก็บแล้วเราดีไซน์โดยใช้สวิตช์รุ่นเดียวกันเอามาสแปร์ตัว2ตัวเราก็ลดเวลาเกิดปัญหาแล้วนะครับลดเวลาการเกิดปัญหาเกิดดาวน์ไทม์จุดนั้นมีก็สวิตช์มันมี configuration ก็ดัม configuration ของสวิตช์โซนนั้นเลยลงไปสวิตช์ล่างนี่แหละ
ก็เอาไปวางเปลี่ยนถอดเสียบจบนะครับสวิตช์ตัวที่มันพังก็เคลมเก็ตไหมครับส่วนสวิตช์ตัวที่มันพังอีกจุดหนึ่งก็เอาคอนฟิกของจุดนั้นรีสโตร์ใส่สวิตช์ตัวนี้นะครับพอมันเป็นรุ่นเดียวกันกลับมาทำงานมันก็ง่ายนั่นแหละคือสิ่งที่ผมเอามาฝากนะครับชอบกดไลค์นะครับฝากพวกเราแชร์คลิปของช่อง Tech Adopt ไปให้เพื่อนๆคนอื่นด้วยครับถือว่าพวกเราทำบุญร่วมกันวิทยาทานร่วมกันเนาะนะครับท่านไหนอยากจะสนับสนุนช่อง Tech Adopt เห็นสิ่งที่ผมทำแล้วมันเกิดประโยชน์นะครับการที่พวกเราได้สนับสนุนช่อง Tech Adopt นั่นก็หมายความว่าพวกเราก็ได้วิทยาทานร่วมกับผมนะครับขอให้บุญกุศลใดๆก็ตามที่เราทำวิทยาทานนะครับขอให้พวกเราเองทุกคนนะครับเข้ามาร่วมซัพพอร์ตช่อง Tech Adopt เนี่ยให้เป็นผู้ที่มีสติปัญญาล้ำเลิศปราดเปรื่องกันทุกคนคลิปนี้ผมจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ